มาค่ะวันนี้นะคะพูดเรื่อง5สัญญาณเตือนของโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมนะคะลองดูกันเลยว่าใครกำลังเป็นอยู่หรือเปล่านะคะวันนี้มาเป็นไลฟ์สั้นๆเป็นคลิปสั้นๆนะคะ5สัญญาณเตือนของโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมค่ะเริ่มกันที่อาการแรกเลยนะคะอาการแรกก็คือจะมีความรู้สึกว่าคอแข็งขยับคอไม่ค่อยได้เหมือนมันจะติดขัดอยู่ช่วงนี้โดยเฉพาะคนที่ต้องสะบัดคอให้เกิดเสียงบ่อยๆถ้าใครที่สะบัดคอให้เกิดเสียงบ่อยๆนะคะแรกๆอาจจะไม่ใช่หมอนรองกระดูกคอเสื่อมนะแต่ถ้าทำบ่อยๆมากเข้ามันจะเป็นการเร่งให้เกิดหมอนรองกระดูกคอเสื่อมเร็วขึ้นต้องบอกอย่างนี้ว่าอาการสะบัดคอแล้วมีเสียงดังเนี่ยค่ะบางทีมันเกิดจากข้อต่อแต่ละข้อโดยเฉพาะช่วงคอค่ะมันมีของเหลวอยู่หล่อเลี้ยงอยู่ในข้อต่อนอกจากหมอนรองกระดูกแล้วก็มีของเหลวด้วยทีนี้ของเหลวตัวนี้ค่ะบางทีมันทำให้เกิดฟองก๊าซได้และถ้าเราขยับเร็วๆฟองก๊าซมันแตกมันก็ทำให้เกิดเสียงดังได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าแค่กระดูกมาเสียดสีกันนะคะแต่ว่าการทำแบบนั้นการทำเหมือนการหักข้อนิ้วหรือว่าการสะบัดคอให้มันเกิดเสียงเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อรอบข้อต่อรอบข้อรอบข้อกระดูกของเราอะค่ะมันอ่อนแอลงพอมันอ่อนแอลงก็หมอนรองกระดูกกับกระดูกของเราก็จะต้องรับภาระที่หนักขึ้นดังนั้นหมอนรองกระดูกคอเราก็จะเสื่อมง่ายขึ้นดังนั้นคนที่ชอบขยับคอแล้วก็มีเสียงดังก็แก้ชอบสะบัดคอให้มันมีเสียงดังกึกๆอย่างเงี้ยนะคะให้ละบ้างนะคะอย่าทำบ่อยเพราะมันจะเร่งให้เกิดอาการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมนะคะอาการที่1สัญญาณเตือนที่1คือคอแข็งขยับยากนะทวนค่ะ2นะคะอาการที่2ก็คือจะเริ่มรู้สึกว่าปวดต้นคอปวดต้นคอล้าวลงไปที่ปวดต้นคอล้าวลงไปช่วงแขนนี่เลยค่ะบางคนคือปวดจี๊ดขึ้นสมองขึ้นขมับบางคนสำหรับบางคนที่รู้สึกปวดจี๊ดขึ้นสมองขึ้นขมับบางทีเราคิดว่าเป็นไมเกรนแต่จริงๆไม่ใช่แต่จริงๆไม่ใช่เพราะว่าบางคนคือคิดว่าเป็นไมเกรนก็กินยาแก้ปวดไมเกรนปรากฏกินยาแก้ปวดไมเกรนก็ไม่หายปรากฏว่าพอไปเอ็กซเรย์ถึงได้ค่อยรู้ว่าตัวเองเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทมันก็เลยมีอาการปวดกดทับขึ้นมาถึงเนี่ยบางคนปวดตรงช่วงนี้นะคะบางคนปวดขึ้นมาช่วงนี้เลยนี่ช่วงตรงด้านหลังตรงนี้กับช่วงนี้นะคะบางคนนี่จะมีอาการปวดแบบนี้แต่บางคนส่วนใหญ่จะปวดแล้วก็ปวดด้านหลังท้ายทอยล้าวลงไปช่วงบ่าช่วงแขนอันนี้คืออาการที่2ระดับอาการที่3นะคะอาการที่3สัญญาณเตือนที่3เลยก็คือเริ่มมีอาการเหน็บชาเกิดอาการชาแขนชาปลายมือบางทีนั่งอยู่เฉยๆชา2นิ้วชา2นิ้วท้ายนิ้วก้อยนิ้วนางหรือบางคนชานิ้วโป้งส่วนใหญ่แล้วจะชานิ้วจากด้านนอกเข้าด้านในส่วนใหญ่แต่บางคนคือชาทีเดียวชาทั้งมือเลยหรือบางคนคือชาทั้งแขนเลยอันนี้เป็นอาการที่3ละเริ่มชาแขนแล้วก็ชามือบ่อยขึ้นอาการที่4คือเริ่มรู้สึกว่าแขนไม่มีแรงพอเริ่มรู้สึกแขนไม่มีแรงจะเริ่มรู้สึกว่าติดกระดุมไม่ได้ละจนถึงขั้นบางทีรู้สึกว่าเดินลำบากเพราะว่าการทำงานประสานของร่างกายมันไม่สมดุลกันพอมันไม่สมดุลกันมันก็จะทำให้ควบคุมการเดินลำบากบางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับเดินลำบากเราเป็นที่ต้นคออย่าลืมนะคะว่ากระดูกสันหลังเราเป็นแนวยาวลงไปถึงด้านล่างเลยแล้วเช่นเดียวกันกับเส้นประสาทที่มันอยู่ยาวลงไปถึงข้างล่างเหมือนกันถ้าเราเป็นตรงต้นคอไม่แปลกถ้ามันจะเป็นทั้งระบบเจ็บทั้งระบบบางคนเจ็บตั้งแต่คอยันขาเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ5ค่ะสุดท้ายนะคะถ้าเกิดว่าเป็นหนักมากๆเข้านะคะอาการนี้ก็คือเป็นอาการของการควบคุมระบบขับถ่ายการปัสสาวะอุจจาระไม่อยู่แล้วอันนี้คือเป็นหนักแล้วนะคะก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วในการดูแลรักษาแล้วนะคะสำหรับใครที่เริ่มเป็นอาการนะก่อนที่จะฝากว่าใครที่เริ่มเป็นอาการบางคนนะคะคิดว่าตัวเองอาจจะยังไม่ใช่กระดูกทับเส้นยังไม่ใช่หมอนรองกระดูกคอเสื่อมเพราะว่าไปเอ็กซเรย์เราก็ไม่เจอก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะคิดว่าตัวเองเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วก็เลยไม่ได้ดูแลไม่ได้รักษาต้องบอกแบบนี้นะคะว่าหมอนรองกระดูกคอเสื่อมส่วนใหญ่นะคะก็พัฒนามาจากออฟฟิศซินโดรมนั่นแหละ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเราเป็นออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมคะมันดึงหลังมากๆเข้ากระดูกต้นคอมันก็รับน้ำหนักมากขึ้นรับภาระมากขึ้นทำให้กระดูกต้นคอเสื่อมเร็วขึ้นดังนั้นออฟฟิศซินโดรมถ้ามาคู่กับหมอนรองกระดูกคอเสื่อมไม่แปลกเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆนะคะเป็นคลิปสั้นๆหลังอาหารนะคะถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย